ราสเบอร์รี่นี่คือโรงเพาะชำของเขาเนาะดูระบบน้อันนี้จะเข้า3 ปีแล้วนะำเหรอนี่ตัดใหม่3 ปีทำไมลูกมันเล็กจังอะเอ้ยต้นมันเล็กจังลาเบอรี่ไม่ใช่แบล็คเบอรี่อันนี้ลาเบอรี่แล้วจะดูยังไงตัวไหนแบ็คตัวไหนลาสมันต่างกันยังไงใบมันต่างกันตรงเชือกนี่ก็คือให้มันเลื้อยขึ้นมาใช่ไหมอันนี้เราเพิ่งตัดใหม่อ๋อนั่นก็คือป้ายห้ามจับห้ามผ่านอะไรหมดเลยนะนี่คือเป็นในโรงพ่อชำของเขาเยอะมากเลยนะทุกคน